สวัสดีจากเกาะเต่าครับแล้ววันนี้เนี่ยผมก็มาทำคอนเทนต์ที่เกาะเต่าเกาะที่เขาพูดกันว่ามีแนวปะการังที่สวยที่สุดในอ่าวไทยรอบนี้ผมไม่ได้มาเฉยๆผมมาเรียน Advanced Open Water Diving นะครับหลังจากที่เรียนตัว Open Water ซึ่งเป็นตัวแรกมาแล้วเมื่อ 2019 และแน่นอนครับเมื่อเรามาในที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องของแนวปะการังเราก็ต้องมาดำน้ำดูปะการังกันครับจริงๆแล้วเหมือนกับเพิ่มพูนประสบการณ์ให้เราได้ลองไดฟ์มากขึ้นแล้วก็การลอยตัวที่เป๊ะขึ้นการดำน้ำกลางคืนแล้วก็ดำน้ำลึกนะครับคลิปนี้ก็คงจะเป็นการเน้นแชร์ประสบการณ์นะว่าผมไปไดฟ์ที่เกาะเต่ามาเป็นยังไงบ้างมีอะไรสวยงามเหมือนที่เขาคุยกันจริงหรือเปล่าไดฟ์แรกครูเก่งช่วยทบทวนพื้นฐานนิดหน่อยแล้วก็ฝึกเรื่องของการลอยตัว buoyancy ให้เป๊ะยิ่งขึ้นน้องตัวแรกที่มาต้อนรับก็คือวัวไททันครับปลาวัวไททันขึ้นชื่อมากของเกาะเต่าว่าค่อนข้างจะดุนะครับแล้วก็เข้าชาร์จกับนักดำน้ำหลายครั้งวัวไททันเป็นปลาวัวที่ใหญ่มากครับใหญ่ได้ถึง75เซนเลยผมเห็นแล้วก็แบบอยากเข้าไปใกล้มากๆว่าผมรักปลาตระกูลนี้แต่ว่าก็รู้ว่าอันตรายถึงน้องจะวุ่นอยู่กับการทำรังดูแลรังแต่น้องก็ไม่ได้สนใจผมเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าลักษณะการสร้างอาณาเขตของเขาเนี่ยมันเป็นกรวยหงายขึ้นด้านบนการที่เราอยู่ใกล้พื้นดินทำให้ไม่ได้รุกล้ำเข้าไปในอาณาเขตของเขานะครับถัดมาอีกหน่อยผมเจอปลาบู่ครับปลาบู่ทรายตัวนี้ชื่อว่า Red Margin Shrimp Goby นะครับตัวนี้ก็เจอเฉพาะฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ทะเลแปซิฟิกนะครับไม่เจอทางมหาสมุทรอินเดียส่วนเจ้านี้คือปลานกขุนทองอกแดงตัวใหญ่มากสีสดมากแล้วก็เจอบ่อยมากด้วยครับจะเห็นว่าในทะเลเนี่ยพื้นที่เล็กๆก็เป็นที่หลบภัยได้ดีกว่าที่โล่งๆนะสิ่งที่ครูเก่งพาเรามาทดสอบก็คือพาเรามาไดฟ์ตรงบริเวณของปะการังเทียมครับซึ่งมันก็จะมีซอกหลืบที่เราต้องว่ายผ่านแล้วก็ต้องควบคุมการลอยตัวให้เป๊ะถ้าหากว่าเราผิดพลาดเราลอยตัวไม่ดีเราก็อาจจะติดแล้วก็ไปต่อไม่ได้เนาะปะการังเทียมก็เป็นการเรียนแบบโครงสร้างแข็งโครงสร้างหินโครงสร้างปะการังในท้องทะเลแต่ว่าไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อจะให้ปะการังมาโตหรอกนะมันคือการจำลองทำที่หลบให้กับปลาเล็กแต่ได้ไม่ถูกปลาใหญ่ล่าแต่เท่าที่ดูผมก็ไม่ได้เห็นว่าปลามันจะเยอะเท่าไหร่แต่ก็มีอยู่บ้างนอกจากการมาสังเกตสิ่งมีชีวิตในแนวปะการังเทียมซึ่งก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ด้านนอกตามพื้นทรายก็มีพวกปะการังเกิดใหม่นะครับน่าจะแตกหักออกมาจากแนวปะการังแล้วก็ปลิวมาตามกระแสน้ำแล้วก็มาสร้างโคโลนีใหม่ไม่ว่าจะเป็นปะการังสมอปะการังเขากวางก็มีให้เห็นได้มีทั้งที่สมบูรณ์แล้วก็มีทั้งที่แตกหักส่วนอันนี้ที่เห็นไม่ใช่ปะการังนะครับอันนี้เป็นกลุ่มฟองน้ำใหญ่โตแบบนี้มีชื่อภาษาไทยว่าฟองน้ำครกหรือว่า barrel sponge ความสำคัญของแนวปะการังก็อย่างที่เห็นนะครับว่าซอกหลืบที่เยอะมันช่วยให้ปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยสามารถอาศัยอยู่ใช้เป็นที่หลบภัยแล้วก็สามารถใช้ในการหาอาหารได้
ตรงไหนผมพูดผิดแย้งได้นะครับ เมนไว้ในคอมเมนต์เลยอย่าเชื่อผมทั้งหมดผมเป็นแค่ฮอบบี้ครับไม่ได้เรียนมาทางนี้ อันนี้เป็นเขากวางอีกชนิดหนึ่งครับแบบแผ่ออกด้านข้างหรือว่าปะการังร่มเป็นกลุ่มอะโครโพราครับสมบูรณ์มากเราจะเห็นว่าปะการังโขดเหมือนจะเป็นเบสหลักเนาะแล้วก็มีปะการังอื่นๆมาเติบโตทับบนตัวอีกทีหนึ่งดำดูนิ้วนี่นั่นเผลอแป๊บเดียวผ่านไปแล้ว50 กว่านาทีครับความลึกตรงนี้ประมาณ11 เมตรชื่อของ Dive Site ตรงนี้ก็คือ Mango Bay หรือว่าภาษาไทยเขาเรียกแค่อ่าวม่วงก็คงมาจากอ่าวมะม่วงอะนะเพราะภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ Purple Bay ระหว่างทางกลับอุตส่าห์เจอเจ้า Yellow Prawn Goby อยู่กับกุ้งนะเห็นกุ้งไหมกุ้งมาลากลง อยู่เป็นคู่ด้วยอันนี้คือหนอนฉัดก็เป็นหนอนท่อแล้วก็เจอน้องแพะฝูงหนึ่งกำลังหากินมุ้งมิงเป็นปลาแพะลายน้องไม่กลัวคนเลยดูสินอกจากนั้นตรงที่ทุ่นผูกเรือก็พบว่ามีปลาเล็กปลาน้อยมาอาศัยหลบภัยเต็มไปหมดเลยครับเก๋ดีมีหนำซ้ำก่อนจะขึ้นเราก็ยังเจอฝูงปลากระบอกที่มาส่งเราก่อนขึ้นด้วยเอาล่ะสำหรับไดฟ์แรกก็น่าจะสมควรแก่เวลาขึ้นสู่ผิวน้ำกันเถอะไดฟ์ที่2ครับตรงนี้คล้ายๆกับจะเป็นฟันไดฟ์ละแต่ว่าความลึกก็เพิ่มขึ้นมาเป็น16 เมตรเริ่มต้นลงมาเราก็เจอกับรอบดักปลาอันเก่ามหึมาที่เสียแล้วแต่ด้วยความที่มันมีซอกหลืบก็ทำให้มีปลาเล็กปลาน้อยเต็มไปหมดเลยครูสัญญาว่าจะพาเราไปดูฉลามแล้วมันก็มีฉลามอยู่จริงๆ1 ก้อนเราเจอปลาค้างคาว1 ตัวครับหรือว่าปลาหูช้างเป็นปลาที่น่ารักมากแล้วเราก็เจอปลาสินสมุทรวงฟ้าซึ่งเป็นปลาทะเลที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ40 เซนขึ้นไปแล้วผมก็เจอปลาตัวโปรดของผมปลาโนรีเกล็ดเป็นปลาที่ผมชอบมากแต่ชอบเป็นจุดขาวถึงจุดนี้จะเริ่มมีแนวปะการังเป็นจริงเป็นจังกว่าจุดแรกแต่ก็ไม่ใช่แนวปะการังที่ใหญ่โตอะไรพอมีให้ดูบ้างแปลกที่กลายเป็นว่าไฮไลท์ของจุดนี้ที่ผมเจอกลายเป็นอยู่บริเวณพื้นทรายครับปลาการ์ตูนอานมาคู่นี้ห่วงดอกไม้ทะเลบ้านของเขามากต้องบอกว่าผมไม่ได้เข้าใกล้เลยนะมันอยู่ห่างมากๆแต่น้องว่ายขึ้นมาตีกล้องปักเลย
ไดฟ์นี้ใช้เวลาไปแค่ 46 นาทีครับ ก็ต้องขึ้นแล้วถึงเรือวันนี้นะเสร็จแล้ว2 ไดฟ์วันนี้ที่น้องปีลอยแล้ววันนี้ก็กำลังจะมาเรียนแอดวานซ์วันที่2ก็ขึ้นท่าเรือเดิม แล้วก็เป็นท่าเรือเดียวกับที่เรามาจากฝั่งโอเคไดฟ์ที่3ไปที่ Green Rock ครับไดฟ์นี้ลงลึก24 เมตรเลย ก็ต้องมีการปรับหูยากขึ้นเนาะนอกจากนั้นเนี่ยครูเก่งก็พยายามจะสาธิตให้เราเห็นว่าในที่ลึกเนี่ยแรงดันน้ำที่มันดันอากาศให้ฟีบลงเนี่ยมันสูงกว่าระดับน้ำทะเลเยอะมากเดี๋ยวเขาจะเก็บอากาศที่อัดเอาไว้จากใต้ทะเลขึ้นไปให้ดูว่าเมื่อขึ้นไปที่ผิวน้ำแล้วอากาศขยายตัวหนักขนาดไหนและนั่นก็เป็นเหตุผลที่เราห้ามกลั้นหายใจใต้น้ำนี่นะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังแสดงให้เห็นด้วยว่าที่ความกดอากาศเยอะๆเนี่ยเรามีโอกาสเมาไนโตรเจนเยอะขึ้นก็เทสให้ดูว่าการคิดอ่านบวกเลขมันช้าลงแล้วบางคนก็คิดผิดด้วยที่ความลึกขนาดนี้การถ่ายคลิปต่างๆเนี่ยสีสันต่างๆหายไปหมดจริงๆครับครูเก่งก็พยายามที่จะสาธิตด้วยการใช้ไฟฉายให้ดูว่าจริงๆแล้วไฟฉายเนี่ยปกติมันอยู่บนบกปกติมันเป็นไฟสีขาวนะแต่พอเราต้องมาปรับสู้กับสีน้ำที่มันโดนดูดกลืนเข้าไปเนี่ยปรับแสงไว้บาลานซ์แล้วแสงจากไฟฉายกลายเป็นสีแดงเลยเห็นไหมอย่าว่าแต่แสงจากไฟฉายที่ต้องโดนปรับเลยครับคลิปที่ถ่ายมาเองเนี่ยใช้โกโปรในการถ่ายต้องมาปรับค่ายากกว่าการดำน้ำตื้นมากเลยการที่จะปรับให้แสงสีแดงมันกลับมาในปะการังต่างๆเพื่อที่ภาพจะออกมาแล้วสวยแบบนี้ได้จริงๆมันก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเต็มที่แล้วผมทำได้เท่านี้ครับอีกไฮไลท์หนึ่งของการมาดำน้ำลึกที่เราได้ฝึกฝนการลอยตัวให้เป๊ะขึ้นแล้วก็คือการดำลอดถ้ำฮะหลังจากที่เราไปดำในปะการังเทียมมาการดำลอดถ้ำมันมีความเก๋ก็คือว่าในที่แสงส่องถึงน้อยหรือว่าแสงส่องไม่ถึงมันจะมีปะการังอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า non photosynthesis คือปะการังที่ไม่สังเคราะห์แสงในที่นี้คือพวกซันคอรัลนี่แหละพวกนี้สีสันจะสวยงามมากครับแต่ว่ามักจะเห็นได้ยากเพราะมันอยู่ในที่มืดแล้วพวกนี้โดนแสงแล้วคือตายนะไม่ชอบแสงไดฟ์ที่แล้วผมได้เจอปลาการ์ตูนอานม้าไล่ตบ ไดฟ์นี้ผมเจอปลาการ์ตูนของอ่าวไทยอีกชนิดหนึ่งใน3 ชนิดก็คือปลาการ์ตูนอินเดียนแดงสีชมพูอยู่กับดอกไม้ทะเลครับอยู่กันเป็นฝูงเลยอุ๊ยตรงนี้มีปลาเหยี่ยวแอบซุ่มอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งครับน้องเป็นปลาตัวเล็กน่ารักแต่จริงๆแล้วเป็นนักล่าที่โหดมากในที่ลึกเนี่ยการใช้อากาศจะหมดเร็วกว่าการดำตื้นๆนะมันก็เลยทำให้ไดฟ์นี้ดำได้แค่46 นาทีก็ต้องขึ้นแล้วนะครับอาจจะเพราะว่าเรายังมือใหม่ด้วยก็ทำให้ยังดำไม่เก่งใช้อากาศเยอะไปหน่อยแต่เนื่องจากเป็นที่ลึกเราต้องเผื่อเวลาในการขึ้นอย่าลืมอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าเรื่องของการทำ safety stop การหยุดเป็นระยะก่อนขึ้นถึงผิวน้ำเนี่ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งอยู่ลึกยิ่งอันตรายเราต้องเผื่อเวลาในการปรับความดันมากๆเลยทีเดียว
ขณะกำลังขึ้นครูเก่งก็หยิบเอาสิ่งที่เรียกว่า inflatable signaling device เพื่อที่จะเป่าอากาศแล้วก็ลอยขึ้นไปที่ผิวน้ำเพื่อให้เรือที่อยู่ข้างบนรู้ว่ามีนักดำน้ำอยู่ตรงนี้ปกติเราจะขึ้นสู่ผิวน้ำเนี่ยไม่ให้เร็วกว่า10 เมตรต่อนาทีแล้วก็ที่ความลึกประมาณ5 เมตรเราจะทำสิ่งที่เรียกว่า safety stop เพื่อเป็นการ decompress อากาศในเลือดของเรานะครับเพื่อความปลอดภัยค้างอยู่ตรงนั้นประมาณ3 นาทีตอนเห็นปลาวัวไททันก็คือตกใจ2 ตัวเลยอ่ะไฟสองมันกลัวไฟ อ๋อมันเลยไป สองตาเลย ไม่ทันถ่ายเห็นปุ๊บตกใจรีบว่ายออกก่อนแล้วแบบปกติเห็นจากคลิปคือแบบพุ่งใส่หน้ากากดีมากเป็นไงครับสุดยอดเลย พูดไม่ออกกำลังเหนื่อยยังไม่ถอดเหนื่อยของการดำน้ำเลยต้องกินสับปะรดเพราะว่าเค็มแล้วมันจะเปรี้ยวอร่อยพอดีหวานพอดีให้ดีก่อนแล้วนะ กลับขึ้นมาบนเรือครูเก่งก็ยังไม่ลืมขวดซึ่งเราลืมไปแล้วแต่ครูไม่ลืมครูจะเปิดให้ดูว่าพอมันขึ้นมาบนบกแล้วมันเป็นยังไงแรงดันอากาศภายนอกที่มันลดลงเนี่ยมันทำให้อากาศในขวดขยายตัวมากขึ้นขนาดนะครับรู้อยู่แล้วแต่ไม่นึกว่ามันจะแรงขนาดนี้อ่ะน่ากลัวกว่านี้นะและสุดท้ายจุดสุดท้ายเราไปดำที่หินพี่วีครับจุดนี้เป็นจุดที่น้ำแรงมากลงไปถึงข้างล่างก็คือกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางนะจุดเด่นของจุดดำน้ำวันนี้ก็คือมีเรือรบหลวงสัตกูฏนะครับของกองทัพเรือที่ปลดระวางปลดประจำการแล้วก็เอามาจมไว้ที่เกาะเต่าตั้งแต่ปี 54 โดยหลักการก็เหมือนกับแท่นปะการังเทียมแหละครับตั้งใจสร้างให้มีซอกหลืบให้ปลาเล็กปลาน้อยได้มาหลบอาศัยอาจจะมีตะไคร่ให้ปลามาแทะกินบ้างตรงสะพานเดินเรือก็สามารถว่ายลอดได้ถ่ายรูปสวยๆเสร็จจากเรือจมเราก็ว่ายต่อไปนิดนึงตรงจุดที่เป็นหินพี่วีจริงๆเพื่อไปดูแนวปะการังแต่ระหว่างทางเราก็เจอปลาสากฝูงใหญ่มากจุดนี้ดูเหมือนจะมีปะการังให้เราได้ชื่นชมเยอะมากแล้วก็มีระบบนิเวศมีปลาน้อยใหญ่ให้ดูเยอะมากนะครับทุกไดฟ์ที่ผ่านมาเจอปลาสินสมุทรบ้างนะครับแต่ทั้งหมดเป็นสินสมุทรวงฟ้าหมดเลยไม่รู้มีใครเป็นเหมือนผมไหมผมชอบดูปลิงทะเลกินอาหารผมว่ามือยุบยับของมันเพลินดีอะปลิงทะเลมีหน้าที่สำคัญมากในการกำจัดพวกขยะบนพื้นทรายนะครับแต่ถ้าหากเป็นพวกตะไคร่ขึ้นตามโขดหินเนี่ยต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเม่นทะเลนี่แหละจริงๆแล้วพูดถึงว่าเรามาดูปะการังเนี่ยมาพูดถึงข้อมูลของปะการังกันนิดนึงก็ดีเหมือนกันเนาะปะการังจริงๆแล้วเป็นสัตว์
ไฟล่ำเดียวกับแมงกะพรุนแล้วก็ดอกไม้ทะเลนั่นแหละ พวกมันมีหนามพิษ มีเข็มพิษ ใช้สำหรับทั้งหาอาหาร แล้วก็ใช้ในการต่อสู้กันเอง ใช่ครับฟังไม่ผิดปะการังถึงแม้จะเคลื่อนที่ไม่ได้ แต่เมื่อต่างคนต่างเติบโตเข้ามาชนกัน มันต้องมีสักคนหนึ่งที่ยอมแพ้ การตัดสินเกิดขึ้นโดยใช้เข็มพิษนี่แหละ ใครพิษแรงกว่า คนนั้นก็ได้โตต่อ เข็มพิษน่ะเล็กมากเรามองไม่เห็นหรอกครับ อันนี้ไม่ใช่ปะการัง แต่เป็นปลาดาวหนามเพลินได้แป๊บเดียวอากาศจะหมดอีกแล้ว แต่ผมมีอะไรจะสารภาพ จริงๆแล้วไดฟ์นี้ไม่ใช่ไดฟ์สุดท้ายครับ ยังมีไนท์ไดฟ์ก็คือการดำน้ำกลางคืนอีกไดฟ์หนึ่ง ไดฟ์สุดท้ายที่จะไปก็คือเป็นไนท์ไดฟ์ไนท์ไดฟ์ก็ไม่ได้ไปดำตอนเที่ยงคืนอะไรหรอกครับ ก็ดำตอนพระอาทิตย์ตกใหม่ๆนั่นแหละ เพราะว่ามันก็จะมีสัตว์ที่ออกหากินกลางคืนเริ่มออกหากิน ถ้าเราไปดึกเกินไปกินไปหมดแล้วก็อาจจะหายไป เพราะฉะนั้นการไปไนท์ไดฟ์ก็ทำให้เราได้เห็นอีกโลกหนึ่ง น่าตกใจมาก กู้มาที่เลยค่ะ มีอะไรของเลยอ๋อ เดี๋ยวตอนลงว่ายตามเชือกออกมานะว่ายลงตามเชือกนะ อย่าลงดิ่งลงไปนะว่ายลงตามเชือก ที่พูดไปทั้งหมดคือความคิดตอนก่อนลงน้ำครับ พอลงน้ำจริงๆ เฮ้ย เกือบแพนิคเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมองอะไรไม่เห็นเลยครับ มันมืดไปหมด แล้วเราไม่รู้เลยว่าเราหันซ้ายหันขวาไปเราจะเจออะไรบ้าง ทุกอย่างมันเคว้งทั้งหมดจริงๆ ทุกอย่างที่ตกลงกันไว้ ให้เรียงแถว 4 เป็น 2 แถวว่ายกันดูไว้ว่าใครตามใครจะได้ไม่หลง ทุกอย่างมันไม่เหลือเลยครับ ทุกอย่างมันสลายหายไปหมดเลย อย่างน้อยก็ในความคิดผมนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้จุดไดฟ์ตรงนี้เหมือนจะสมบูรณ์กว่าเลยอะแต่มันก็เป็นไปได้อย่างหนึ่งครับว่าวิสัยทัศน์เรามันใกล้มาก เพราะนั้นเราก็เห็นแค่ตรงหน้าที่ไฟฉายส่องไป เราก็อาจจะไม่เห็นภาพรวมเหมือนจุดอื่นที่เราไปไดฟ์มา ถ้ามาตอนกลางวันเนี่ยต้องสวยมากแน่ๆเลยครับ แต่เวลาที่เรามาเนี่ยปลามันเข้านอนตามซอกหินกันหมดแล้ว ก็อาจจะเห็นอยู่บ้างเช่นปลาผีเสื้อทางขวาเนี่ยเจออยู่แวบนึง การดำตอนกลางคืนแบบนี้เนี่ยผมโฟกัสแต่ความงามตรงหน้าเท่านั้นเลยครับ ห้ามคิดเด็ดขาดว่ารอบตัวจะมีอะไรมาจากทางไหนหรือเปล่าไม่ได้เลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแพนิคขึ้นมาเนี่ยคงจะแย่แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันแย่หนักลงไป ห้ามคิด โฟกัสตรงหน้าอย่างเดียวครับ
าจำได้จากไดฟ์ก่อนผมพูดถึงปะการังที่ไม่สังเคราะห์แสง อย่างพวกซันคอรัลพวกเนี้ย การมาไดฟ์นี้เจอเป็นดงเลยครับ สวยมาก สีสดมาก แล้วเหมือนจะเห็นอยู่สองสีเป็นสีเหลืองกับสีดำแต่ถ้าหากว่าที่เคยเห็นมาทั้งหมดผมเคยเห็นสีแดงส้มๆแสดๆด้วย แล้วพวกนี้มันไม่สังเคราะห์แสงแล้วมันอยู่ยังไง มันจับพวกแพลงก์ตอนในน้ำกินเป็นอาหารครับ มันอาศัยอยู่ได้ด้วยการกินอาหาร ไม่ได้ใช้การสังเคราะห์แสง แล้วพอมันไม่สังเคราะห์แสง มันก็เลยไม่มีสาหร่ายซูซันเทอรี่ในเซลล์ มันก็เลยไม่มีสีน้ำตาล สีสันก็เลยสดใส เพราะว่าเป็นสีจากเนื้อเยื่อที่มีพวกเม็ดสีของตัวเองเต็มๆ ไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะจุดนี้หรือว่ามันเป็นเพราะไนท์ไดฟ์ผมเจอดาวขนนกเยอะมากเลย เนี่ยที่หน้าตาเหมือนขนนก ชูม้วนๆอยู่เนี่ย พวกนี้เป็นสัตว์ตระกูลเอ็กไคโนเดิมนะฮะ ตระกูลเดียวกับปลาดาว เห็นหน้าตาแบบนี้ น้องจับสัตว์อื่นกินเป็นอาหารนะ Night Dive จะว่าน่ากลัวก็น่ากลัวจริงๆแหละครับ แต่มันก็มีความลึกลับที่เป็นเสน่ห์ไปอีกแบบเหมือนกัน เพื่อป้องกันการพลัดหลง การมองไม่เห็น ไฟฉายใต้น้ำแบบนี้เมื่อลงไปในน้ำห้ามปิด ห้ามกดใดๆนะครับ เปิดเอาไว้ตลอด เผื่อปิดแล้วเดี๋ยวเปิดไม่ได้ ความคาดหวังจริงๆ หวังว่าจะได้เห็นปลาที่ออกหากินตอนกลางคืน อย่างเช่นปลาเก๋า ปลาหมอ แต่ก็ไม่เจอแต่ปลานอนซุกอยู่ตามจุดต่างๆ ในที่สุดเราก็เจอหนึ่งในสัตว์ที่หากินกลางคืนครับ กระเบนทองจุดฟ้า จริงๆ เจอตอนกลางวันได้บ่อยเหมือนกัน ไม่ใช่ของหายากอะไร แต่ว่าในตอนกลางคืนก็ออกมาหากินชัดๆเลย ปะการังส่วนมากที่เห็นนะครับ เป็นปะการังแบบโครงแข็ง เนื้อเยื่อของเขามีการสะสมแคลเซียมคาร์บอเนตเอาไว้ ในรูปของหินปูน ด้านนอกก็จะมีเนื้อเยื่อที่เป็นเซลล์ที่ยังมีชีวิตอยู่ เกาะอยู่ด้านนอก แล้วก็สะสมหินปูนลงไปที่ฐาน งอกใหญ่โตออกไปเรื่อยๆ การสะสมคาร์บอนตรงนี้มีส่วนช่วยในการลดโลกร้อนแบบมากๆเลยนะครับ เพราะเป็นการกักเก็บคาร์บอนเอาไว้ อีกครั้งที่เราเจอปลาดาวมงกุฎหนามนะครับ ปลาดาวมงกุฎหนามเป็นเครื่องชี้วัดความสมบูรณ์ของแนวปะการังได้ พวกมันกินปะการังเป็นอาหารครับ แล้วก็ช่วยให้ปะการังใหม่ๆได้เติบโต เพราะของเก่าได้ถูกกินไป ปลาดาวมงกุฎหนามนั้น ถ้าเจอในปริมาณที่ไม่มาก ถือว่าดีครับ แต่ถ้ามีการแพร่ระบาดจนเยอะเกินไป ก็บ่งชี้ถึงสุขภาพของแนวปะการังที่ไม่โอเค ก็น่าจะสมควรแก่เวลา ผมคงต้องขึ้นจากน้ำและนี่ก็เป็นไดฟ์สุดท้ายจริงๆด้วย ผมอาจจะต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วครั้งหน้าคลิปต่อไปผมจะเอาอะไรมาลง
รอดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เอาทางขึ้น เต่าลูกลาก ได้ไหมเต่า ไอ้เต่า เกือบไม่ได้เห็นอุตส่าห์ได้เห็นหน่อยหนึ่งเต่าตอนท้ายเออดียังไม่ได้ปิดกล้องเลยบางทีก็เลยแบบ หลามวานอ่ะไม่